อยที่สุดในย่านคลองถมเยาวราชสำเพ็งคลองหมู่อ่างสะพานเหล็กโกเบเนื่องจากมีคันเดียวจรวดแล้วผมใช้หลอดเล็กผสมโม่หลอดใหญ่โม่สะอาดน้ำแข็งอันนี้ซาซีคือรุ่นเบียร์รุ่นใหม่เรียกรุ่นเบียร์รุ่นเก่ายังเรียกซาซีอยู่ใช้โซดาประเทศญี่ปุ่นอร่อยที่สุดในย่านคลองถมเยาวราชสำเพ็งคลองหมู่อ่างสะพานเหล็กโกเบเนื่องจากมีคันเดียวสวัสดีจ้าปัสซ่าเลยครับพ่อออกไปป๋ารถพ่อออกเอาโทษทีรถออกเดียวเลยเบอร์ลิจีนะอร่อยเขาบอกอร่อยลูกค้าบอกอร่อย
ให้มันจะได้เข้ากันดีๆครับสวัสดีครับออกมาพร้อมกันเลยลาดีไงงวดที่แล้วได้5 ใบได้อีก400 900ตอนนี้ต้องมาหลังเที่ยงลิ้นจี่บลูเบอร์รี่อร่อยบลูเบอร์รี่รวมใช้สุดาประเทศญี่ปุ่นน้ำจรวด